สำหรับผมเนี่ย Cubic Creative เหมือนเป็นที่เกิดขึ้นมาจากความคิดความฝันเล็กๆที่เราเคยมีกันว่าอยากจะทำประสบการณ์การเรียนรู้เนี่ยให้เป็นสิ่งที่สนุกสนานขึ้นมาเสน่ห์ของ Cubic Creative เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของความว้าวมันคือการที่พอน้องเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วเขาต้องแบบว้าวมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอโหมันมีอะไรอย่างนี้ด้วยโอ้มันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอมันต้องเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าโหยเขาไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นว่ามันมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นในโลกได้ด้วยซึ่งความว้าวเหล่านี้เนี่ยบางทีผมว่ามันก็พูดยากว่ามันเกิดจากอะไรแต่ผมคิดว่ามันเหมือนเป็นเมจิกอะไรบางอย่างที่มันมีอยู่ในกิจกรรมของ Cubic Creativeครับชื่อพอนะครับผู้ออกแบบกิจกรรม Cubic Millionaire ครับกิจกรรม Cubic Millionaire นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้น้องๆได้เล่นเกมเหมือนเกมเศรษฐีที่เรารู้จักกันแต่ว่าจะเป็นเกมเศรษฐีที่เดินไปบนกระดานที่ใหญ่เต็มทั้งห้องก็จะฝึกให้น้องๆได้ใช้ความคิดเชิงวิศวกรรมโครงสร้างแล้วก็ฟิสิกส์ในการที่จะทำโครงสร้างตอบโจทย์ต่างๆที่กำหนดซึ่งน้องๆเนี่ยก็จะต้องคิดไปถึงการบริหารจัดสรรทรัพยากรที่จะต้องมาเป็นต้นทุนแล้วก็วางแผนที่ว่ากำไรที่จะได้รับเนี่ยนำมาชั่งน้ำหนักกันและบริหารความเสี่ยงดูว่ามันคุ้มค่าที่จะลงทุนในแต่ละโครงการของช่องต่างๆของเกมนี้หรือเปล่าครับตัวกิจกรรม Cubic Millionaire เองเนี่ยตอนนั้นเราได้แรงบันดาลใจมาจากเกมเศรษฐีของ LINE Let's Get Rich เกมเศรษฐีเนี่ยเราก็เป็นเกมกระดานที่เราคุ้นเคยกันมานานแล้วมันก็มีความคลาสสิกของมันอยู่เราก็นึกถึงว่าในการจะดึงเกมเศรษฐีจากในกระดานเกมเล็กๆเนี่ยออกมาในกระดานยักษ์ของเราเนี่ยเราก็มีหลายอย่างที่จะต้องคิดก็คือเราจะทำกระดานนี้ออกมาในรูปแบบไหนยังไงเราจะทำให้มันต้องเป็นกระดานจริงๆเลยไหมหรือว่าจะจำลองให้อยู่ในเป็นรูปแบบ virtual แล้วก็ในส่วนของการที่จะต้องจัดสรรพื้นที่ในการที่จะสร้างโครงการต่างๆของน้องเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนตามลักษณะของสถานที่ที่ใช้งานจริงอีกรอบหนึ่งครับ Cubic Millionaire เนี่ยพอได้จัดไปครั้งแรกตอนนั้นเช้ามาเนี่ยเราได้เห็นตัวกระดานที่วางไว้เต็มโถงทางเดินเนี่ยเป็นเมืองต่างๆทั่วโลกเราก็รู้สึกว่าว้าวไปกับมันจริงๆเหมือนว่าการที่เราเดินไปบนกระดานนี้กับน้องๆเนี่ยเหมือนเราได้เดินทางไปรอบโลกจริงๆก็เป็นความรู้สึกที่กิจกรรมนี้มันน่าจะเป็นความแปลกใหม่ที่ให้ความตื่นตาตื่นใจได้มากเลยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆน้องๆก็ชอบกิจกรรมนี้กันมากครับผมในการจัดกิจกรรมครั้งต่อๆมาเนี่ยเราก็มาทบทวนกันดูว่าเรามีจุดไหนที่จะสามารถพัฒนาปรับปรุงขึ้นไปได้อีกบ้างก็คือการดำเนินโฟลว์ของกิจกรรมโดยเฉพาะส่วนของการบันทึกรายรับรายจ่ายของน้องๆซึ่ง Cubic Creative เราก็มีความถนัดด้าน IT อยู่แล้วตรงนี้จากเดิมที่เราจะต้องทำการบันทึกด้วยมือเราก็ทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ดูแลให้โดยอัตโนมัติทั้งหมดแต่เราก็ยังเลือกที่จะเก็บบางอย่างที่เป็นฟิสิกอลเอาไว้เช่นการทอยลูกเต๋าซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากที่จะนำระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาทดแทนแต่เราก็ยังอยากให้มันมีความเป็นเอกลักษณ์ของเกมกระดานที่จะให้น้องได้โยนลูกเต๋าด้วยมือของตัวเองแล้วก็ได้ลุ้นไปกับมันว่ามันจะไปกลิ้งตกที่หน้าไหน Cubic Millionaire เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่มีความน่าตื่นตาตื่นใจตรงที่น้องๆเนี่ยจะได้เห็นตัวกระดานเกมที่อาจจะเคยเห็นเป็นบอร์ดหรือว่าอยู่ในหน้าจอมือถือเนี่ยขยายออกมาอยู่ในโลกความเป็นจริงที่สามารถเดินลงไปในกระดานเกมผ่านเมืองต่างๆทั่วโลกซึ่งพี่ๆทีมงานทุกคนเนี่ยก็ได้ตั้งใจที่จะสรรสร้างกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างบรรยากาศให้น้องๆเนี่ยได้รู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังอยู่ในเกมเศรษฐีจริงๆครับผม สวัสดีครับผมพี่บูมจาก Cubic Creative ครับผมทำงานในตำแหน่ง Lead Activity Designer and Organizer ครับผมดูแลในส่วนของกิจกรรม Cubic Mana Racing ครับผม Cubic Mana Racing นะครับคือกิจกรรมที่หลอมรวมโลกความเป็นจริงและก็โลกดิจิทัลเข้าด้วยกันโดยที่น้องๆนะครับผมจะได้รับบทบาทเป็นผู้ช่วยตัวแทนพ่อมดประจำสีของตัวเองในการเก็บเกี่ยวตัวศิลาเวทมนต์ตามฐานกิจกรรมต่างๆนำไปแลกเป็นตัวการ์ดพลังเพื่อนำมาใช้แข่งขันกันในตัวโลกดิจิทัลครับผมก็ได้โจทย์ใหญ่โจทย์หนึ่งขึ้นมานะครับผมก็คือจะต้องคิดกิจกรรมมาผมชอบพวกเกมการ์ดอย่างมากบวกกับว่ามีความสนใจเวทมนต์แบบพวกแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างนี้ซึ่งผมเล็งเห็นโอกาสนี้ว่าเป็นโอกาสที่เหมาะเลยที่ผมเนี่ยจะได้คิดเกมที่ผมชอบผมก็ได้เห็นว่า Cubic เนี่ยได้มีกิจกรรมต่างๆที่นำโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกดิจิตัลเนี่ย
นำมาทำเป็นกิจกรรมต่างๆให้น้องเล่นอยู่แล้วผมก็เลยได้โอกาสที่นำความชอบทั้ง2 อย่างนำมาหลอมรวมกันแล้วก็ทำเป็นกิจกรรมโดยที่กิจกรรมนี้จะต้องมีความสนุกในส่วนของโลกแห่งความเป็นจริงและก็โลกดิจิตอลเพื่อพิสูจน์ความเชื่อของผมว่าเกมทุกเกมที่เล่นเนี่ยให้ประโยชน์กับอะไรบางอย่างกับเราเสมอซึ่งหลังจากที่ผมได้ลองคิดตัวระบบเบื้องต้นแล้วเนี่ยผมก็รีบนำไปคุยกับทางทีม IT ประจำของ Cubic Creative หลังจากที่คุยกันแล้วนะครับเขาก็ตอบมาว่าได้ครับสามารถทำได้ผมดีใจมากนะครับผมก็ตอนนั้นก็รีบไปคิดพวกการ์ดพลังต่างๆนะครับการเวทมนต์ต่างๆแล้วก็ลองนำพวกชื่อการ์ดอะไรต่างๆเนี่ยไปลองคุยกับทางฝั่งกราฟิกดีไซน์ซึ่งผมมองเห็นว่า Cubic Creative เนี่ยมีทีมงานที่มีศักยภาพแล้วก็มีอุปกรณ์ IT ต่างๆที่ผมเห็นแล้วรู้สึกว่าเกมนี้สามารถทำได้และสนุกแน่นอน Cubic Mannerising นะครับผมตัวเมคานิกหลักๆเลยคือการที่น้องจะต้องตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเกมฐานหรือว่าพวกเกมการ์ดเกมฐานเนี่ยน้องเขาจะต้องคิดนะครับว่าฐานเนี้ยฉันถนัดหรือเปล่าฐานเนี้ยง่ายหรือเปล่าน้องเขาจะต้องคอยคิดอยู่ตลอดเวลานะครับผมเพราะว่าตัวเกมในโลกดิจิตอลนั้นมันไม่หยุดตามน้องๆนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ทำให้เขาจะต้องปรึกษากันและก็คอยคิดอยู่เสมอว่าจังหวะนี้ควรใช้การ์ดอะไรดีควรจะแลกศิลาทั้งหมดเลยไหมจากที่ผมเล่ามานี้นะครับผมก็เป็นเพียงแค่เวอร์ชันแรกทางผมเห็นว่ามันน่าจะเพิ่มความท้าทายเป็นการย้ำแนวคิดในส่วนของทักษะการคิดวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆให้มากยิ่งขึ้นก็เลยคิดเป็นระบบธาตุขึ้นมาเป็นส่วนที่น้องเขาจะต้องคอยแมเนจว่าฉันควรจะแก้สถานะตอนนี้เลยดีหรือเปล่าหรือว่ารอให้ทุกคนแบบจัดการธาตุอะไรมาให้เสร็จแล้วฉันค่อยรักษาไหมเพื่อให้ได้ผลประโยชน์กับสถานการณ์นั้นมากที่สุดจะเห็นได้ว่ากิจกรรมนี้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการตัดสินใจนะครับผมในสถานการณ์ต่างๆซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญและเป็นทักษะที่น้องๆจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับผมชื่อเบสนะครับทำงานตำแหน่ง Activity Designer and Organizer ครับตัว Cubic Quest นั้นนะครับเริ่มจากมาตั้งแต่ค่ายแรกนะครับในปี 2547 เราได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากเกมนะครับ MMORPG ชื่อดังในสมัยนั้นนะครับก็คืออย่าง Ragnarok Online ซึ่งเราก็ได้นำรูปแบบอย่างเช่นการรับเควสก็คือเดินเข้าไปคุยกับตัว NPC เพื่อรับเควสจากนั้นเราก็ต้องปราบมอนสเตอร์หาสิ่งของแล้วเราก็นำรูปแบบตรงนี้นะครับมาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์ของทาง Cubic Creative ครับเป้าหมายหลักของ Cubic Quest นะครับก็คือน้องๆนะครับจะต้องทำภารกิจหลักบางค่ายก็จะเป็นการสืบสวนสอบสวนหาว่าใครเป็นคนร้ายหรือบางค่ายต้องตามหาไอเทมในตำนานเพื่อทำการนำไปปราบจอมมารเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีเนื้อเรื่องให้เล่นหลากหลายนะครับตามแต่ละค่ายครับสิ่งที่น้องๆจะได้เรียนรู้จากกิจกรรมนี้นะครับก็คือการสังเกตการวิเคราะห์ข้อมูลการคิดเป็นเหตุเป็นผลและการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ครับจากการที่ผมได้เป็นไรเตอร์ผมก็ได้เจออุปสรรคอย่างเช่นเรื่องการเขียนบทเราจะเขียนยังไงให้มันออกมาดีมันยากจากที่ว่าการเขียนบท Cubic Quest นั้นมันจะไม่เหมือนกับการเขียนบทภาพยนตร์เพราะว่าการเขียนบทภาพยนตร์นั้นเราสามารถบังคับตัวละครให้ไปในแนวทางที่เราต้องการได้แตกต่างจากตัวกิจกรรม Cubic Quest เพราะว่าการที่น้องเริ่มต้น Quest ไปนั้นนะครับเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าน้องๆจะเข้าไปคุยกับตัวละคร NPC ตัวไหนก่อนหรือพูดว่าอะไรดังนั้นเราจึงต้องทำบทนะครับให้ครอบคลุมทุกอย่างทุกคำถามที่คาดว่าน้องจะถามเพื่อให้บทพูดนั้นสมบูรณ์ไม่มีข้อผิดพลาดหรือสิ่งที่ชวนให้น้องเข้าใจผิดเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้บทของตัว Cubic Quest สามารถนำพาน้องๆแก้ไขปัญหาเพื่อนำไปสู่ฉากจบที่สมบูรณ์แบบที่สุดของตัวกิจกรรมครับและกิจกรรม Cubic Quest เองนั้นยังเป็นกิจกรรมที่น้องๆจะได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวไปพร้อมๆกับพี่เลี้ยงและทีมงานซึ่งผมเชื่อว่าน้องๆที่มาเข้าค่าย Cubic Creative Camp จะได้รับความทรงจำและความรู้สึกดีๆกลับไปแน่นอนครับสวัสดีครับผมนัท ผู้วรวรรณเป็น CEO ของ Cubic Creative แล้วก็เป็น Lead Designer ของ Cubic Battlefield 10 ครับกิจกรรม Cubic Battlefield 10 นะครับก็เป็นเกมที่แต่ละทีมเนี่ยจะต้องแข่งขันกันนะครับเพื่อที่จะไปโจมตีฐานของคู่ต่อสู้แล้วก็รวมถึงป้องกันฐานของตัวเองซึ่งความท้าทายของกิจกรรมนี้เนี่ยมันคือการที่น้องกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีอำนาจในการตัดสินใจแต่ทำอะไรไม่ได้กับน้องอีกส่วนหนึ่งมีอำนาจในการทำทุกอย่างเลยแต่ตัดสินใจไม่ได้เนี่ยเขาจะต้องทำงานร่วมกันยังไง
ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นความท้าทายในเรื่องของการตัดสินใจและการสื่อสารร่วมกันในทีมอย่างมากที่มาของกิจกรรมนี้นะครับย้อนไปตั้งแต่สมัย Cubic Creative Camp 6ก็คือในช่วงนั้นเนี่ยเรามีไอเดียนะครับที่ว่าเราอยากจะพยายามที่จะใช้เทียนเนี่ยมาประกอบในการทำกิจกรรมเนาะเพราะเรามองว่าแบบเทียนเนี่ยเวลามันอยู่ในกิจกรรมกลางคืนเนี่ยมันดูมีความน่าสนใจมันดูลึกลับทีนี้ปกติเวลาเราทำเกมขึ้นมาเกมนึงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จบแค่เรื่องว่ากติกาเราจะเล่นยังไงมันอาจจะต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยว่าเฮ้ยแล้วในการจัดกิจกรรมตรงนั้นเนี่ยมันจะมีการจัดการยังไงนะครับจะต้องเอาทีมงานมาทำอะไรตรงไหนยังไงการตัดสินผลคะแนนการควบคุมกติกาทุกอย่างต้องเป็นไปได้โดยราบรื่นไม่มีข้อกำกวมไม่มีข้อโต้เถียงได้ง่ายซึ่งมันก็เป็นโจทย์ใหญ่มากๆที่เราพยายามจะแก้ตอนนั้นนะครับแต่ว่าก็จนกระทั่งเวลาล่วงเลยเนี่ยไปจนถึงคืนก่อน Day Zero ที่มะรืนเนี่ยเราจะจัดค่ายอยู่แล้วแต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรที่เราน่าจะทำให้มันดีขึ้นได้ตอนนั้นเนี่ยอยู่ดีๆเราคิดเชื่อมโยงไปถึงอีกไอเดียหนึ่งที่เราอยากจะทำมาสักพักแต่ก็ยังหาทางลงไม่ได้นะครับก็คือไอเดียจากเกม Final Fantasy 13 ที่มันเหมือนกับว่าการควบคุมเนี่ยเราไม่ได้ควบคุมในรายละเอียดของตัวละครว่าจะต้องทำอะไรแต่เป็นการควบคุมในภาพใหญ่ๆว่าจังหวะนี้เราอยากจะให้คนนี้ตั้งรับคนนี้บุกคนนี้ทำหน้าที่อะไรใหญ่ๆตอนนั้นเนี่ยอยู่ดีๆ2ไอเดียนี้มันก็มารวมกันว่าเฮ้ยถ้าเราอยากทำเป็นเกมนึงที่มีการแบ่งบทบาทกันล่ะทีมส่วนหนึ่งเป็นคนที่สั่งคำสั่งอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้ทีมอีกส่วนหนึ่งทำตามคำสั่งอย่างเดียวเลยไม่มีอำนาจตัดสินใจมันน่าจะสามารถทำออกมาเป็นเกมที่มีมิติอะไรบางอย่างได้ตอนนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเมจิกโมเมนต์อะไรบางอย่างที่อยู่ดีๆเนี่ยทุกคำถามมันมีคำตอบเราจะใช้ยังไงที่จะทำให้รู้ว่าสมาชิกทุกคนทำตามคำสั่งจริงๆให้มาจับธงสิต้องมาพบพร้อมกันก่อนนะถึงจะทำสิ่งนั้นได้เราจะคิดคะแนนอะไรยังไงดีแล้วก็คิดคะแนนตามคำสั่งได้ไหมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีคำสั่งใหม่มาแล้วทำเป็นรอบนาทีทำให้มีสัญญาณเสียงสิเพราะงั้นตอนนั้นความท้าทายอย่างเดียวที่เหลืออยู่ก็คือว่าเวลานะครับว่าเราจะสามารถเตรียมการในอีกแค่1 วันจะจัดค่ายแล้วเนี่ยสามารถที่จะจัดเกมในสเกลใหญ่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยได้จริงๆไหมสุดท้ายนะครับในค่าย Cubic Creative Camp 6ก็เลยมีกิจกรรมใหม่ขึ้นมาอันหนึ่งที่ชื่อว่า Cubic Battlefield นะครับแล้วก็กิจกรรมนี้ได้ผลตอบรับที่ดีมากๆแล้วก็สุดท้ายกลายเป็นกิจกรรมแฟลกชิพอันหนึงของ Cubic Creative ที่อยู่มายาวนานมากๆจนกระทั่งเป็นในรูปแบบปัจจุบันที่ทุกคนก็จะคุ้นเคยกันนะครับที่เป็น Cubic Battlefield 10เราก็จะเห็นว่าในของปัจจุบันเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเยอะมากเลยนะครับเปลี่ยนจากการใช้เทียนมาเป็นเซ็นเซอร์นะครับนับคะแนนได้อัตโนมัติแล้วมีรูปแบบของการสั่งคำสั่งต่างๆที่เหมือนกันเป็นออนไลน์ใน iPad นะครับทุกอย่างออนไลน์คิดคะแนนทุกอย่างอัตโนมัติไม่จำเป็นต้องใช้คนมาคอยเช็คอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นแล้วรวมถึงบรรยากาศแวดล้อมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงสีบรรยากาศต่างๆนะครับที่ดูผิวเผินเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในมุมมอง Cubic Creative เนี่ยรายละเอียดเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยน้องจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อน้องเนี่ยเขามีความจริงจังในกิจกรรมนี้อยากที่จะเอาชนะกิจกรรมนี้ให้ได้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เฉพาะที่เราอยากจะจัดกิจกรรมเพื่อให้น้องเนี่ยเอาชนะอุปสรรคต่างๆแต่มันเป็น DNA ของทีมงาน Cubic Creative ทุกๆคนเองด้วยที่เราเนี่ยก็อยากที่จะเอาชนะทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคในการสร้างสรรค์กิจกรรมของเราแล้วมันก็ทำให้ในทุกๆวินาทีทุกๆรายละเอียดของเราเนี่ยเราเชื่อเสมอว่ามันยังจะสามารถดีขึ้นได้อีกไม่เคยมีคำว่าดีที่สุดแล้วสำหรับ Cubic Creative แล้วก็เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับรายละเอียดทุกๆอย่างนี้จริงๆมันก็เลยทำให้ทีมของเราเนี่ยประกอบด้วยทีมที่พร้อมในทุกๆด้านเรามีทีมที่พร้อมที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องแสงสีเสียงต่างๆเรามีทีมที่พร้อมจะดูเรื่องเกี่ยวกับระบบ IT เบื้องหลังต่างๆเรามีทีมที่พร้อมดูแลเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมดูแลน้องไปจนกระทั่งถึงเรื่องของความปลอดภัยและนี่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นของ Cubic Creative ที่ไม่มีใครเหมือนเลย Cubic Creative เราก็ยังตั้งใจที่จะสร้างประสบการณ์เรียนรู้ที่มีความสนุกให้กับน้องๆทุกคนที่ผ่านเข้ามาและไม่ใช่แค่กับน้องๆแต่ทีมงานเองเราทุกคนก็ได้เรียนรู้และสนุกไปกับมันพร้อมๆกันครับผม